เป็นยังไงบ้างคะเรียกได้ว่ามหาวิทยาลัยนี้เนี่ยสุดยอดไปเลยค่ะเพราะว่าพัฒนาผู้ประกอบการเนี่ยให้เป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ได้เลยค่ะพี่แนนใช่ค่ะก็อยากจะขอสรุปขั้นตอนของการทำ Capstone Project ผ่านโครงการที่เราเรียกว่า Startup นะคะคือ Capstone Project กับ Startup เนี่ยมีคอนเซปต์หรือไอเดียคล้ายๆกันเพียงแต่ว่า Capstone Project เนี่ยเขาเน้นที่การรวบรวมองค์ความรู้ที่หลากหลายสาขามาช่วยแก้ปัญหานะคะสตาร์ทอัพก็เช่นเดียวกันการที่เด็กจะฟอร์มทีมในวิดีโอนะคะอย่างที่ได้นำผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวที่มหาวิทยาลัยแล้วก็พบกับท่านผอ.ท่านผอ.ก็จะพูดเกี่ยวกับว่าวิธีการที่จะรวบรวมเด็กมาแต่ละคณะเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาทางธุรกิจนะคะหรือคิดเป็นโปรเจกต์ออกมาว่าสินค้าใหม่ๆหรือบริการใหม่ๆที่จะเป็นธุรกิจแบบสตาร์ทอัพแบบก้าวกระโดดเนี่ยทำได้ยังไงมันไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ถ้าใช้นักศึกษาที่มาจากหลักสูตรเดียวใช่เพราะว่าปัญหาทางธุรกิจสมัยนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้ศาสตร์เดียวในการแก้ปัญหาเพราะว่ามันมีหลายศาสตร์มากๆใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ยนอกจากจะรวมทีมที่มีความหลากหลายทางด้านวิชาการแล้วเนี่ยก็ต้องลงพื้นที่ลงหน้างานปฏิบัติจริงเรามีแลบชุมชนมหาวิทยาลัยเป็นที่พึ่งของสังคมแล้วก็ชุมชนก็ต้องลงเข้าไปหาโจทย์หาปัญหานะคะไม่ใช่ว่านั่งอยู่ในห้องเรียนแล้วจะนึกปัญหาออกเป็นไปไม่ได้ก็ต้องเข้าไปในพื้นที่จริงแล้วก็ต้องได้พูดคุยกับผู้ประกอบการที่อาจจะมีเพนพอยต์ก็คือมีปัญหาที่แบบไม่สามารถแก้ได้เราเรียกว่าเพนพอยต์หรือมีความต้องการอื่นๆที่เขาไม่มีองค์ความรู้เขามีไอเดียแต่เขาไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้มหาวิทยาลัยนี่แหละก็จะเป็นแหล่งความรู้ที่สามารถที่จะช่วยแนะนำเขาได้ก็คือเอาภาควิชาการลงไปช่วยเขาด้วยค่ะแล้วก็สำหรับตัวเด็กเองเนี่ยประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยได้เต็มๆเพราะว่าเขายังไม่ทันเรียนจบเลยความสามารถหรือการเรียนของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาได้ผู้ประกอบการไปแล้วแล้วที่สำคัญเนี่ยถ้าไอเดียดีๆเนี่ยก็จะมีพวกนักธุรกิจจริงๆมาซื้อไอเดียขายได้ด้วยเป็นช่องทางของน้องๆเลยใช่ส่วนอาจารย์ที่ควบคุมโปรเจกต์ก็ได้รับการพัฒนาไปด้วยนะคะคือการสอนหนังสืออย่างเดียวเนี่ยการสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆคงไม่เกิด Capstone Project เนี่ยจริงๆแล้วอีกแง่มุมหนึ่งอีกศาสตร์หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคล้ายๆกับการวิจัยอย่างหนึ่งนะแต่ว่าเป็นการวิจัยเชิงประยุกต์ไม่ใช่วิจัยเพียวไม่ใช่สายวิจัย 100% แต่เป็นวิจัยที่ประยุกต์หรือแตกออกมาแล้วก็เป็นวิจัยที่ลักษณะเป็นเน้นพื้นที่ไม่ได้หมายความว่าคำตอบที่เกิดขึ้นจะเป็นคำตอบของทั้งหมดแต่ว่ามันเป็นคำตอบเฉพาะที่เฉพาะจุดเป็นการวิจัยให้คำตอบแต่ละพื้นที่แตกต่างกันอันนี้จริงๆแล้วเป็นเทรนด์ความรู้ใหม่นะคะหรือวิธีการจัดการเรียนการสอนการเรียนรู้ที่ใหม่ที่สุดละ Capstone Project ค่ะนี่เรียกได้ว่าทุกท่านที่ได้รับชมบทนี้เนี่ยคงจะได้เห็นความสามารถของน้องๆด้วยนะคะอย่างที่อาจารย์แนนบอกไปว่าแม้น้องๆจะยังเรียนไม่จบค่ะแต่ความสามารถของเขาเนี่ยกำลังเริ่มต้นของการเป็นผู้ประกอบการได้แล้วนะคะแล้วถ้ายิ่งไปกว่านั้นก็คือมีผู้ประกอบการสนใจที่มาซื้อไอเดียเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้องก็ประสบความสำเร็จกันไปเยอะเลยและเห็นหลายๆทีมนะคะไปประกวดถึงระดับประเทศมาแล้วหลายทีมมากๆสตาร์ทอัพเนี่ยมันเป็นนโยบายประเทศก็จะมีโครงการทุกปีน้องๆที่ผ่านการประกวดจากรอบมหาวิทยาลัยก็ต้องไปแข่งระดับประเทศทีนี้เกณฑ์ที่เขาใช้เนี่ยเขาก็ใช้เกณฑ์ระดับประเทศคำว่าผ่านเกณฑ์ระดับประเทศนั่นหมายความว่าคุณอะไอเดียคุณหรือกระบวนการของคุณเนี่ยระดับประเทศเลยแล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็มาซื้อไอเดียต่างๆเพราะเขาจะมีวันเดโมเดย์ซึ่งเป็นวันเหมือนกับแสดงผลงานทุกปีพวกผู้ประกอบการที่มีทุนน่ะใช่เขาก็มาเหมือนช้อปปิ้งไอเดียแล้วก็พัฒนาโปรโตไทป์ร่วมกับเด็กคือเด็กอ่ะ
ต้องทำโปรโตไทป์ด้วยเอาไปเสนอโปรโตไทป์เนี่ยเราเคยได้ยินแล้วมาจากบทก่อนหน้าก็คือเหมือนกับเป็นโมเดลเล็กๆที่สามารถเอาไปทดลองใช้ได้เอาไปทดลองใช้ได้ค่ะซึ่งลงทุนไม่มากรัฐบาลก็เลยสนใจไงว่าเราลงทุนไม่มากใช้เวลาสั้นๆแล้วก็พัฒนาเด็กด้วยคือมันเป็นอะไรที่ได้กับได้โครงการนี้ก็เลยน่าจะปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วสำหรับสตาร์ทอัพเรียกได้ว่าทำให้หลายๆคนเข้าใจคำว่าสตาร์ทอัพมากยิ่งขึ้นจากผลงานของน้องๆเองนะคะแล้วก็การพรีเซนต์งานที่อาจจะเห็นผ่านโครงการของน้องๆกันไปด้วยนั่นเองค่ะในบทนี้จึงทำให้หลายๆคนเข้าใจในเรื่องของสตาร์ทอัพแล้วก็การเป็นเริ่มต้นที่จะเป็นผู้ประกอบการด้วยนั่นเองค่ะบทต่อไปค่ะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อว่าจะมีเรื่องอะไรให้เราได้ติดตามกันอีกค่ะ